สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ของหุ่นยนต์ดูดฝุ่น PetVac 360นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่มาตรฐานนะสามารถสั่งซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยมีช่องให้เปิดแล้วก็เปลี่ยนเองได้แต่ว่าจะติดเรื่องของแจ็คของแบตเตอรี่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับให้เอาแทงน้ำออกก่อนบางทีใช้งานมานานๆมันอาจจะมีหลวมหรือซึมได้ระวังไว้นิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็หงายหุ่นยนต์ขึ้นคุณจะสังเกตเห็นช่องใส่แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับซึ่งจะสังเกตง่ายอยู่แล้วเนี่ยครับรูปแบตเตอรี่นะครับวิธีการเปลี่ยนก็ให้ถอดตรงนี้ออกคุณจะเห็นแบตเตอรี่ที่สามารถสลับได้ง่ายๆเลยนะครับใช้ไขควงแฉกเล็กหมุนออกนะครับอยากจะบอกว่าทำเองก็ได้แม่บ้านทำเองหรือพ่อบ้านทำเองก็ง่ายๆเลยครับขอแค่คุณมีความรู้หรือสังเกตเรื่องไฟฟ้าเป็นก็โอเคนะครับตรงนี้เขาจะมีเทปเหนียวติดอยู่นะครับบางทีมันอาจจะแกะยากนิดนึงให้คุณค่อยๆแซะแค่ไขควงเปิดใช้เล็บจิกขึ้นมานะครับแค่นี้นะแค่นี้ก็เปิดได้แล้วเพราะว่าตรงนี้จะเหนียวเนี่ยครับไม่แน่ใจว่าเป็นกาวสองหน้าหรือมันละลายติดนะครับก็วางเอาไว้หลังจากนั้นคุณจะเห็นแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่จะมีเป็นขนาดมาตรฐานนะจะมีตัวนี้เขาออกแบบมาได้ดีนะครับสามารถดึงขึ้นมาได้เลยแบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยเป็นไซส์เดียวกับยี่ห้อดังๆอื่นๆผมเช็คดูแล้วยี่ห้อดังๆที่เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยก็ใช้แบตไซส์นี้นะครับแต่จะต่างกันตรงที่แจ็คเสียบแบตเตอรี่นิดหน่อยผมจะยกแล้วก็ถอดมาให้ชมนะครับตัวนี้สังเกตดูแจ็คเขานะแจ็คเขาจะเป็นเหมือนปีกกว้างๆหน่อยนะครับกดแล้วก็กด2ฝั่งค่อยๆถอดแค่นี้ก็พอนะครับสังเกตดูตัวแบตเตอรี่ขนาดนะครับขนาด1นิ้วครึ่งโดยประมาณ1นิ้วครึ่งซึ่งช่องเนี้ย1นิ้วครึ่งผมวัดแล้วแหละ1นิ้วครึ่งด้านนี้เป็นขนาด2นิ้วครึ่งแต่จริงๆช่องใส่เนี่ย3นะเดี๋ยวผมจะวัดให้ชมคุณจะเห็นแบตเตอรี่ทางร้านค้าออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้นะตรงนี้จะขนาดประมาณ3นิ้วเลยนะครับแต่จริงๆแบตไซส์2นิ้วครึ่งเพราะว่าเขาจะอยู่ตรงนี้2นิ้วครึ่งสบายๆแล้วด้านนี้ผมวัดแล้ว1นิ้วครึ่งใส่ได้แล้วแบตเตอรี่ที่วางขายในออนไลน์เนี่ยผมสังเกตเห็นก็ไซส์เดียวกันนี่แหละนะครับด้านนี้1นิ้วครึ่ง1นิ้วครึ่ง2นิ้วครึ่งนะครับตามนี้นะสเปคของแบตเตอรี่ก็ตามนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ capacity 2,600 มิลลิแอมป์นะครับเรท capacity 2,500 มิลลิแอมป์ความต่างศักย์ 14.4 โวลต์ 36 วัตต์อาวมีวางขายเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้คุณสามารถซื้อมาแล้วก็ใส่เข้าไปเองได้นะครับแต่อาจจะต้องมีปรับนิดหน่อยเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ที่วางขายอยู่ในร้านค้าออนไลน์เนี่ยแจ็คเขาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับแจ็คจะเป็นอีกทรงหนึ่งจะไม่ใช่ทรงนี้แต่ก็เปลี่ยนได้ตัดต่อสายไฟใหม่เลยก็ได้เพราะว่าการตัดต่อสายไฟเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการใช้งานไฟฟ้านะครับไม่ต้องกังวลนะครับหรือจะบัตรกรีด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณพ่อบ้านทำได้นะครับสั่งซื้อได้เลยราคาแค่350 บาทตัวนี้แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับจากร้านจีนนะทั้ง Lazada ทั้ง Shopee มีขายนะครับแล้วคุณก็เอามาเสียบเข้าไปสังเกตการเสียบแจ็คเขาจะมีอยู่แล้วเป็นสลักนะครับถ้าไม่ตรงด้านเขาจะไม่เข้าอยู่แล้วนะก็เสียบเข้าไปแต่ของคุณเนี่ยคุณสามารถตัดต่อแบตเตอรี่ตรงเนี้ยตรงสายไฟตรงนี้ตัดแล้วต่อใหม่ได้ตัดสั้นๆนะครับถ้าคุณจะต่อนะคุณตัดฝั่งเนี้ยเหลือฝั่งนี้ยาวๆหน่อยแล้วก็ตรงนี้ก้อนนี้ทิ้งอยู่แล้วก็ตัดให้สุดตรงนี้เลยนะครับเหลือสายไฟไว้ยาวนิดนึงมันจะสะดวกกว่าแล้วเอามาเสียบเข้าไปแบบนี้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับหลังจากนั้นก็วางแบตเตอรี่เข้าไปนี่นะครับเราค่อยๆยัดสายไฟลงให้มันพ้นฝาปิดแค่นี้เสร็จแล้วไม่ต้องยุ่งยากเลยเรื่องไฟฟ้าขอแค่เขานำไฟฟ้าได้ก็จบนะครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้ถูกด้านตรงนี้นะครับง่ายๆเลยนะง่ายมากๆนะครับโอเคแค่นี้เสร็จแล้วแล้วก็ขันน็อตกลับครับขันน็อตตรงๆนะครับน็อตเกลียวเล็กมากนะครับเป็นน็อตเกลียวละเอียดระวังเกลียวงัดเกลียวหวานจริงๆก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกครับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นก็เหมือนเปลี่ยนถ่านทั่วไปแหละมองว่าคือถ่านก็ได้นะครับแต่เป็นถ่านแพ็คแบตเตอรี่แพ็คนั่นแหละนะครับเสร็จแล้วนี่คือเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นก็กลับด้านครับ
ผมใช้มานานมากแล้วก็ใช้ดีใช้บ่อยด้วยนะครับเพชรแว็กใช้งานที่คุ้มค่ามากๆถือว่าเทียบกับราคาแพงแล้วเนี่ยไม่ต้องซื้อแพงครับซื้อเพชรแว็กนี่แหละนะครับโอเคเสร็จแล้วครับแก๊กแล้วหลังจากนั้นก็เปิดเครื่องครับแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วขอให้ซื้อแบตตรงรุ่นก็พอนะครับเขาทำงานได้เร็วโอเคเนี่ยครับเรียบร้อยใช้งานต่อได้แล้วนะครับลองกดทำงานเนี่ยครับทำงานปกติถ้าเปลี่ยนแบตเสร็จแล้วก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับก็เอามาฝากประมาณนี้เอามาแนะนำไว้ให้เผื่อใครที่กำลังประสบปัญหาแบตหมดเร็วแบตเสื่อมก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมยังไม่ได้ตัดต่อสายไฟให้ดูแต่การตัดต่อสายไฟไม่ได้ยุ่งยากเราตัดต่อสายไฟแล้วก็เอาแดงต่อกับแดงดำต่อกับดำแค่นี้เลยครับจบเลยนะครับไม่ต้องซีเรียสไหนๆก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ขนาดไซส์เดียวกันเวลาคุณเอามาเนี่ยตัดต่อสายไฟถูกต้องก็ควรจะใช้ได้แน่นอนนะครับคลิปนี้ก็เอามาฝากประมาณนี้หากท่านใดที่ค้นหาแบตเตอรี่ในราคาออนไลน์ไม่เจอนะครับสามารถที่จะไปดูตามลิงก์ใต้คลิปหรือในคอมเมนต์ก็ได้ผมใส่ลิงก์ของแบตเตอรี่สำหรับเพชรแว็กตรงนี้เอาไว้ให้แล้วทั้ง2ช่องทางเลยนะครับสามารถกดตามลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับท่านใดมีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็ทักมาคุยกันทาง Facebook แชทก็ได้นะครับผมตอบ Facebook อยู่แล้วทุกวันนะครับก็คลิปนี้มาสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ